สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CPlay วันนี้อยู่ในเกม TGA นะครับผมก็เป็นการทำคลิปเพื่อต้อนรับนะครับการมาของนิชิกิเนาะเพราะว่าตัวของนิชิกิเป็นตัวไม่มีองค์กรที่ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับในระดับหนึ่งเลยเนาะเรียกว่ามาแบกทีมไม่มีองค์กรซึ่งคอนเทนต์วันนี้ของเราก็คือเป็นคอนเทนต์เล่นไปเรื่อย EP 2เนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น EP 1ก็คือลิเซต3ตัวนะครับผมแต่ว่า EP 2เนี่ยเราจะมาลองกันว่าไม่มีองค์กรเนี่ยมันยังตบกับเมตาตอนนี้ได้อยู่ไหมนะครับผมก่อนนิชิกิมาเนาะซึ่งทีมเนี่ยก็คือ5ตัวบนนี้นะครับผมก็คือเป็นเมตาไม่มีองค์กรเมื่อก่อนนะส่วนเมื่อนิชิกิมานะครับผมก็คิดว่าน่าจะแทนตัวของคิเดะนั่นแหละเนาะเพราะว่าตัวของ2ตัวนี้มันยังจำเป็นอยู่นะครับผมตัวหนึ่งไว้อัพแรงอีกตัวหนึ่งไว้แทงเนาะแล้วก็ถ้ามีอัพแรงเล่นกับอุตะมันก็จะดีนะครับเพราะว่ามันจะได้บัฟได้เยอะเนาะเพราะฉะนั้นตัวที่หลุดเนี่ยน่าจะเป็นคิเดะนะครับคิเดะเนี่ยน่าจะอยู่หลุดไปอยู่อันเทใช่น่าจะหลุดไปอยู่อันเทเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมอันเทของผมมันไม่ใช่คิเดะนะครับเพราะเราเอาคิเดะมาใช้ในไม่มีองค์กรประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะไปรอดได้สักกี่น้ำนะครับรอดได้นานแค่ไหนเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องของดาเมจเรื่องของการรับดาเมจไม่รู้ว่าจะรับได้ประมาณไหนนะครับผมแต่เราจะลองเทสคร่าวๆให้ดูเนาะว่าไม่มีองค์กรมันยังเล่นได้อยู่ไหมถ้าไม่เปิดนิชิกิอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าเปิดนิชิกิแล้วจะคุ้มไหมนะครับเพราะว่าถ้าเดิมทีเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะก่อนที่คาเนกิกบจะมาเนี่ยไม่มีองค์กรเนี่ยมันเล่นยังเล่นได้อยู่เนาะแต่พอกบมาปุ๊บ CCT มาปุ๊บไม่มีองค์กรเนี่ยมันเล่นยากแล้วนะครับผมแต่เราจะมาดูว่าถ้าเราเล่นไม่มีองค์กรแล้วเราได้เปิดก่อนมันยังคงความเป็นท็อป1ของมันได้อยู่ไหมหรือว่าอยู่ท็อป2ท็อป3อะไรก็ว่าไปเนาะแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีไปเทสกับID ของตัวเล็กก็คือ CCG ที่เป็น Full CCG นะครับผมก็คือพลังเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงก็น่าจะ166ได้เลยนะครับผมเราก็มาดูกันว่าถ้าเจอ CCG ที่เป็น Full เราจะปิดเขาได้ไหมนะครับอันนี้คือเรามาเล่นกันแบบเจอคนทั่วไปก่อนนะอย่างอันนี้เราเจอตัวของแร็กนาร็อกนะครับซึ่งCP เขาเยอะเนาะแล้วก็เขาเล่นเมตาของอันเทด้วยนะครับผมเราไม่รู้ว่าเราจะเขาลงไหมแต่ว่าเราก็จะสู้เต็มที่แล้วกันนะเราก็ใช้คู่ตาต่อยไปก่อนนะครับแล้วก็รีเซ็ตถือว่าเปิดมาคู่แรกก็สูสีนี้แพ้ชนะเราลงหมดนะครับเพราะว่าเรามาเทสเนาะอันนี้คือเราเจออันเทสายอื่นนะครับก็ยังจะเห็นว่าดาเมจเนี่ยมันดรอปไปเยอะมากนะครับสำหรับตัวของคู่ตาจากเดิมนี่จะปล่อยทีเป็นล้านนะเหลือหลักแสนแต่ว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถปิดสกอร์เขาได้สักตัวหนึ่งก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับผมคิดว่าน่าจะเอาฮินามิลงนะฮินามิเขามีตายเกิดนะครับอันนี้คือเราย่ำแย่แล้วนะเพราะว่าเราปิดฮินามิเขาไม่ได้นะครับแล้วเราก็จะโดนเขาสวนนะเห็นไหมคือตอนนี้ไม่มีองค์กรเนี่ยมันดาเมจมันพูดถึงว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับความแรงมันก็ยังมีอยู่ความอึดเนี่ยมันก็ยังมีในระดับหนึ่งแต่ว่าพอเจอกับทีมที่มันเป็นเมตาจริงๆเนี่ยมันสู้ยากมากนะครับมันสู้ค่อนข้างที่จะแบบยากมากๆนะครับจะเห็นว่าดาวเราเนี่ยโดนดาเมจหนักมากนะครับโอ้แล้วก็การ์ดเราไม่มีด้วยเรียบร้อยโดนกบไปขึ้นบล็อกนะครับสังเกตว่าพลังของเมตาตอนนี้เนี่ยมันร้ายแรงเนาะคำว่าเมตาเนี่ยต่อให้พลังคุณเยอะกว่าเปิดก่อนก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้การันตีว่าคุณชนะประมาณนี้เนาะพลังของเมตามันหนักหน่วงครับซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมผมถึงบอกว่า CCG เซิร์ฟนอกเป็นเมตาที่1เพราะว่า CP เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับตัวละครใหม่ๆแล้วก็บวกกับความสามารถตัวใหม่เองด้วยมันเก่งนะครับมันครบคือเขาเรียกว่ามันตัวมันครบเครื่องใช้คำนี้ได้เลยครับว่าตัวมันครบเครื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าทีมที่1นะครับแต่ว่าการมาของนิชิกิเนาะการมาของนิชิกิเนี่ยมันทำให้ไม่มีองค์กรเนี่ยดาเมจมันพอนะครับผมเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยบูสต์ดาเมจได้ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าเยอะมากๆนะครับตัวมันเนี่ยบูสต์ดาเมจได้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นดาเมจมันก็เลยพอนะครับทำให้ไม่มีองค์กรเนี่ยมันกลับมาที่1ได้ถ้าได้เปิดก่อนนะครับผม
อันนี้เราอาจจะพลิกชนะก็ได้นะแต่ว่าพลังเราอย่าลืมว่าพลังเรา18นะพลังเขา1516เองนะเพราะฉะนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหตุการณ์นี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในเมตาปกตินึกออกไหมคำนี้โอเคสวยเราน่าชนะอันนี้คือเราพลิกชนะนะครับใช้คำว่าพลิกชนะนะเรายกมือให้เขาหน่อยไม่ทันนี่อันนี้คือเราพลิกชนะเห็นไหมคือถ้าการ์ดเขาสวยนะครับผมเขาขึ้นเยอะโอกาสเขาขึ้นเยอะเนี่ยเราก็คงแพ้ไปเลยอันนี้คือพลังบ้านแบกไว้อันนี้คือข้อดีของการมีพลังบ้านเยอะเนาะก็คือเราเปิดก่อนข้างหลังบ้านเราแน่นเราทำดาเมจได้เยอะก่อนนะครับมันก็ช่วยลดแบ่งเบาภาระในเรื่องของระยะห่างระหว่างเมตาลงไปได้นะแต่ถ้าพลังบ้านเราน้อยแล้วเราก็ไม่ได้เล่นเมตาอีกก็อันนี้ก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้แล้วครับมันเป็นความผิดที่คุณไม่เล่นตามเมตาเองหรือมันเป็นความผิดที่คุณไม่ยอมปั้นพลังบ้านเองผมไม่ได้บอกว่าต้องเล่นตามเมตาแต่พลังบ้านเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะโฟกัสเป็นอันดับแรกนะครับไม่ควรจะไปโฟกัสทีมนึงนะควรจะโฟกัสพลังบ้านก่อนแล้วก็มาเป็นโฟกัสทีมมันควรจะเป็นอย่างนี้ถึงจะถูกจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เราก็เกือบแพ้แต่ถ้าไปเจอแบบที่เขาอันเทพลัง 1.6 ขึ้นเนี้ยก็น่าจะแพ้นะครับอย่างถ้าเจอเจ้าโยเนาะเจ้าโยอันเทเขาค่อนข้างที่จะแน่นนะครับสู้ไม่ได้แต่ถ้าเจอ CCG ก็เจอ CCG ผมว่าถ้าเราได้เปิดก่อนก็ไม่น่ามีปัญหานะครับซึ่งตัวของไม่มีองค์กรเนี่ยอย่างที่ไม่รู้ผมเคยบอกในคลิปไหมหรือผมแค่พูดกับน้องในกิลเนาะคือตัวของไม่มีองค์กรเนี่ยจะเป็นแท็ก CCG อัปเกรดก็คือเก่งกว่าอึดกว่านะครับผมถ้าได้เปิดก่อนก็จะเหมือน CCG เลยคือชนะได้ถ้าไม่ได้ทิ้งห่างเมตามากเกินไปถ้าเปิดก่อนก็ชนะได้นะเพราะฉะนั้นตัวของไม่มีองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่เนาะมันจะเป็นการเปลี่ยนตัวดาเมจเพื่อรองรับตัวซัพพอร์ตในอนาคตในขณะที่ตัวอื่นแท็กอื่นเปลี่ยนตัวซัพพอร์ตนะครับเพื่อรองรับตัวดาเมจในอนาคตเห็นถึงความแปลกๆทำแม่งไหมครับคือเพราะว่าถ้าตัวละครไม่มีองค์กรเนี่ยมันเปลี่ยนเอาซัพพอร์ตมาก่อนเนี่ยตัวดาเมจมันจะเก่งเวอร์มากครับนึกออกไหมคุณลองคิดสภาพถ้าตัวมาก่อนมันก็ต้องเก่งกว่าตัวมาหลังแล้วถ้าตัวดาเมจมาทีหลังเนี่ยกลายเป็นว่าทีมมันจะเก่งมากอันนี้เราเจอแม็กมาลอง1.6ครับมาดูว่าเขาเล่นทีมอะไรไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมเขาเล่น RO นะครับเดี๋ยวเขายอมแพ้นั่นแหละครับก็คือต่อเนาะก็คือทีมอื่นเนี่ยจะสังเกตว่าเขาเปลี่ยนตัวซัพพอร์ตเพื่อรอตัวของดาเมจในอนาคตนะครับแล้วทีมมันเลยจะติดเมตาเนาะแต่ทีมไม่มีองค์กรเนี่ยมันเป็นทีมที่เปลี่ยนตัวดาเมจก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนตัวซัพพอร์ตมันจะได้ข้อแตกต่างที่ต่างกันคือดาเมจของตัวดาเมจเนี่ยตัวเดียวนะครับมันแรงอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวยุคใหม่แล้วมันด้วยความที่ว่ามันต้องทำเผื่ออนาคตกลายเป็นว่าแมคานิกของตัวละครเนี่ยในตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ในอนาคตมันเก่งเวอร์ยกตัวอย่างของอูตาแสงเป็นต้นคือตัวตอนมันมาเนี่ยไม่มีใครให้ค่าเลยนะครับเพราะว่าไม่มีองค์กรตัวละครน้อยสกิลก็ดูแบบสกิลเดี่ยวเนาะอะไรก็ไม่รู้แต่พอลิเซตเริ่มมาเนาะลิเซต2ตัวมาปุ๊บอูตามาปุ๊บกลายเป็นว่าความสามารถของมันเนี่ยเฟชในยุคเมตานั้นเลยนะครับผมกลายเป็นว่าเก่งขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับผมซึ่งตัวของนิชิกิเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะเป็นเคสเดียวกันคือตัวมันเนี่ยเก่งนะแต่แค่ในเมตานี้เนี่ยในเมตาที่ตัวซัพพอร์ตมันไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพได้ดีแต่เขาเรียกได้เต็มประสิทธิภาพของตัวละครมันนะครับแต่ว่าก็ดีในระดับที่จะดึงไม่มีองค์กรเนี่ยกลับมาเก่งได้เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของไม่มีองค์กรก็เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักตา2 ตาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเทสนะครับผมกับไอดี CCG แล้วกันไม่รู้ว่าจะเจอ CCG ไหมนี่เจอ CCG ครับผมมาดูว่าเจอ CCG จะเป็นยังไงเหมือนเดิมครับพี่เดชครับแล้วก็เราจะเล็งไฮเซเหมือนเดิมเลยนะผมถ้ามีอุตาก็ใช้อุตา2 ใบ匂い変わってるね手応えないな匂い変わってるね手応えないな
ถือว่าทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ค่อนข้างดี匂い変わってるね。 คือสามารถปิดสกอร์ได้手応えないな。ตัวของแพสซีฟของมาแล้วครับเกิดเหตุข้อผิดพลาดก็คือผมกำลังจะล็อกอิน ID ตัวเล็กในมือถือเนาะแต่ว่ามาล็อกอินค้างไว้นะครับผมเรียบร้อยครับ ID ที่อัดอยู่เด้งช่างมันไม่เป็นไรอย่าไปกลัวนะครับมาเรามาเทสกันเลยดีกว่ากับตัวของCCG เนาะเรามาเทสกันเลยดีกว่าก็เดี๋ยวเราจะเทสในกรณีที่เราเปิดก่อนเขานะครับผมแล้วเขาก็เปิดก่อนเรานะครับผมให้ดูเนาะว่ามันต่างกันในระดับหนึ่งนะครับอันนี้เราเทสแบบว่าเราไม่ใส่ตัวจับมือเนาะเพราะว่าจำลองว่าเราไปเล่นในดวลสูงสุดหรือว่ากิจกรรมที่มันไม่มีจับมือนะครับผมเพราะว่าถ้ามีจับมือเนี่ยตัวทีมมันก็จะเก่งขึ้นเนาะป่ะเราจะเล่นโดยการที่เราเปิดก่อนนะเราจะทดลองโดยการที่ไม่มีองค์กรเนี่ยจะเปิดก่อนอันนี้คือเขาฟูล CCG มากๆนะครับเพราะว่าถ้าเขาใส่ตัวจับมือด้วยเนี่ยพลังเขาอยู่ที่166 167เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านโตแน่นอนนะครับมาดูกันว่าถ้าเราสู้กับคนที่บ้านโตเนี่ยจะสู้ไหวไหม匂い変わってるね。手応えないな。匂い変わってるね。 ข้อดีของ 手応え ต่า ないな。 เราใช้คำว่าข้อดีของไม่มีองค์กรแล้วกันคือตัวมันเนี่ยมีการตีเบิ้ลค่อนข้างเยอะนะครับต่อให้ไม่มีเด็กก็ตามซึ่งมันจะทำให้ตัวละครที่มีแคปเลือดแค่ขาดนะครับเพราะว่ามันโดนดาเมจบ่อยเนาะแคปเลือดมันจะช่วยไม่ค่อยได้匂い変わってるね。สวยเลือดไปแล้วสวยเราจะเล่นแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับว่าเหมือนเดิมครับอาริมาไปเนาะแล้วก็ตัวของเลงอุตะไม่ใช่ต้องเลงฮิเดะก่อนนะครับแล้วก็ดูเลงไปดูดาเมจที่เขาทำถือว่าโดนหนักนะครับ700,000นี่ก็คือตัวซับเขาจะหมดแล้วเนาะแต่โดนดาเมจ700,000นี่ถือว่าหนัก手応えないな。แต่นั่นแหละครับก็สังเกตได้ว่าเป็นเมตาเก่าก็จริงแต่ถ้าได้เปิดก่อนก็มีเรื่องนะครับก็มีเรื่องอยู่นะเพราะฉะนั้นทีมมันยังเก่งอยู่นะครับแต่แค่ว่ามันยืนในเมตานี้เนี่ยมันไม่ไหวแค่นั้นเองนะครับคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีองค์กรโดนเปิดก่อนก็รอดเนาะแต่เดี๋ยวนี้โดนเปิดก่อนมันไม่รอดแล้วนะผมเพราะว่าเมตาดาเมจจัดจ้านนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเหมือน CCG แต่อัปเกรดก็คือเปิดก่อนชนะนะครับแรงกว่าอึดกว่าแต่ก็นั่นแหละครับทีมมันจะแพงกว่าดูดาเมจที่ทำได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับตีแพทาสเนาะแดงตีฟ้านะครับดาเมจยังแรงอยู่เลยนะครับ2,800,000เพราะฉะนั้นไม่มีองค์กรเนี่ยมันยังไงก็ยังคงเป็นทีมท็อปเทียร์นะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะฐานแท็กเนี่ยมันจะแข่งกันนะครับกินอาหารแข่งกันไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวของไม่มีองค์กรเนี่ยมันเหมือนหลุดพ้นมาจากวังวนแล้วนะครับผมถ้ามันสู้ไม่ได้มันก็สู้ใครไม่ได้เลยคือไม่มีองค์กรตอนนี้เนี่ยถ้าโดนทั้ง3แท็กเปิดก่อนผมคิดว่าก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะ3แท็กตอนนี้มันมีทั้งดาเมจทั้งความอึดเนาะแต่ถ้าได้เปิดก่อนก็เนี่ยแหละมีโอกาสก็คือมันแยกตัวออกมาเลยนะครับผมมันไม่ได้เป็นประเภทเดียวกันกับโอมินฮะเพราะฉะนั้นแท็กมันค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายในแท็กค่อนข้างสูงไหนจะต้องทำเซลล์อุตันนะครับแล้วก็ตัวละครไม่มีองค์กรเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นในการอัพกดขั้นสกิลข้างหลังเนาะเดี๋ยวเราจะกดข้ามนะครับค่อนข้างที่จำเป็นในการอัพกดขั้นสกิลอันนี้เรามาเล็งกันครับดูกันว่าถ้าเราโดนเปิดก่อนเนาะถ้าเราโดนเปิดก่อนเนี่ยจะสังเกตว่าโดนดาเมจแรงมากนะครับ2 ล้านแต่เราตีเขาไม่เข้าเลยนะครับผมแล้วดูอาริมาเรา7 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าพลังบ้านมีผลนะครับคือถ้าทีมคุณเนี่ยปั้นมาดีนะครับแล้วคุณได้เปิดก่อนเนี่ยคุณก็มีโอกาสชนะเมตาได้ผมกล้ายืนยันคำนี้เลยเนาะไม่ได้ว่าชนะ 100% แต่คุณมีโอกาสชนะนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเทรดคร่าวๆนะ
ถ้าเจอกับอันเทนี่ไม่ต้องสืบครับโดนเปิดก่อนยังไงก็แพ้อันเทครับโดนเปิดก่อนเขาก็ใช้ว่าจะชนะอันเทด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันเทนี่มันค่อนข้างอึดเนาะมันเล่นยากสู้ยากนะครับก็ประมาณนี้สำหรับทีมไม่มีองค์กรนะครับก็ส่วนตัวเนาะให้คะแนนเนี่ยก็ถ้าเต็ม10ก็ยังให้8 9ตีบอสยังเก่งอยู่นะครับมันแพ้แค่อันเทที่เขาแน่นๆนะครับต่อให้เราเปิดก่อนก็ไม่ชัวร์ว่าจะชนะอันเทที่เขาแบบปั้นมาดีปั้นมาอึดนะครับแต่ว่าถ้าเจอกับ CCG หรือเจอกับ RO เนี่ยผมยังคิดว่าถ้าเปิดก่อนก็ชนะได้ไม่มีปัญหาประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเจออันเทก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าการมาของนิชิกิเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมเชนเจอร์ของตัว CCG เลยไม่ใช่ขออภัยเกมเชนเจอร์ของตัวไม่มีองค์กรนะครับผมดาเมจมันน่าจะล้นเหลือๆนะครับก็ไม่รู้ว่าวิลเลียมเขาจะทำไหมนะครับแต่ถ้าทำเนี่ยผมจะมารีวิวแน่นอนนะเพราะว่าส่วนตัวผมค่อนข้างชอบทีมไม่มีองค์กรนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวมันเขาเรียกว่าอะไรสมรรถภาพตัวละครมันเก่งนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งทีมเยอะอย่างตอนนี้ก็คือเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องพึ่งทีมเยอะนะครับเพียงแต่ว่าตัวสมรรถภาพของตัวละครในแต่ละตัวเนี่ยมันสู้ตัวใหม่ๆไม่ได้นะครับประมาณนี้แต่ทีมอื่นเนี่ยมันต้องพึ่งทีมมีแค่ไอ้นี่ตัวพิเศษคานิกิโดดกบไม่ค่อยจำเป็นต้องพึ่งทีมเท่าไหร่คือค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็ผมมีแผนว่าจะเอาตัวไม่ไอคานิกิตัวนี้เนี่ยมาเล่นในไม่มีองค์กรด้วยนะครับผมเพราะว่ามันบัฟออลสแตทไม่สนแท็กมีโอกาสที่น้องจะได้เฉิดฉายในแท็กไม่มีองค์กรนะเพราะว่าเอามาเล่นกับนิชิกิที่เล่นเกี่ยวกับค่าวีด้วยก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมประมาณนี้เนาะก็เล่นไปเลย EP 2เป็นการเทสไม่มีองค์กรนะครับก่อนนิชิกิมาไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ